และนี่คือโปร PDA N Rejuve Skin Solution 517 Lab ตัวดังตัวเด็ดใส่มาถึง 10,000 ppm เหมือนไปทำที่คลินิกเป็นมอยเจอร์เข้มข้นช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำฟื้นฟูผิวสว่างกระจ่างใสเรียบเนียนผิวโกลว์เนื้อเกลี่ยง่ายและซึมไวหลังจากใช้มา2 อาทิตย์เฉพาะตอนกลางคืนรู้สึกผิวแข็งแรงขึ้นเรียบเนียนฉ่ำโกลว์ริ้วรอยเล็กๆแลดูจางลงแถมพวกฝ้ากระจุดด่างดำก็แลดูจางลงด้วยสรุปคือใช้ต่อแน่นอนอย่าลังเลกับโปร PDA N Repair Cream กับโปรสะดุ้งในราคาหลักร้อยรีบกดในตะกร้าซ้ายมือตอนนี้เลยจัดไปด่วน